พอยู่ถนนเทียนทะเลครับจากเทียนทะเลมานี่20 กิโลครับก็มาเดินเที่ยวได้ครับป่าชายเลนนี่สะพานใหม่ครับเพิ่งทำเสร็จครับผมก็ไม่ได้มาประมาณเดือน2 เดือนแล้วครับไปแต่ฝั่งโน้นครับแต่ฝั่งนี้ไม่เคยมาบรรยากาศทะเลสุดลูกหูลูกตาครับใครว่างๆก็พาครอบครัวมาเที่ยวได้นะครับก็มาเดินชมวิวถ่ายรูปครับบรรยากาศดีครับตอนเย็นๆช่วงนี้ก็มาพาครอบครัวมาเที่ยวได้ครับไม่ไกลจากกรุงเทพมากก็จะประมาณนี้นะครับบรรยากาศลมแรงมากคลื่นแรงแต่ว่าน้ำมันก็จะขุ่นน้ำก็จะยามเย็นผมก็อยู่พระราม 2จำเสร็จแล้วน่านมันมากครับฝากกดไลค์กดติดตามช่องไปด้วยนะครับคลิปนี้พักผ่อนเลยลาแล้วครับผมพักกดจะกลับบ้านแล้วครับ